สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปตกปลาบนเรือกันครับเตรียมตัวให้พร้อมก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเรามีรอบเบ็ดเหยื่อและตู้เย็นสำหรับเก็บปลาตอนนี้เรากำลังออกเรือแล้วเห็นทะเลสวยๆและเรือกำลังเดินหน้าไปเมื่อถึงที่แล้วเราก็เริ่มเหวี่ยงรอบกันเลยเหยื่อจะต้องถูกหย่อนลงน้ำอย่างถูกวิธีตอนนี้เราต้องรอให้ปลากินเหยื่อแล้วก็มีเวลาชื่นชมบรรยากาศที่สวยงามรอบตัวเย้เราได้ปลาแล้วดูสิว่าเป็นปลาขนาดใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ